บังลูกมันบังยังมาทั้งทีแล้วมาบัดนี้เสียงดนตรีดังก้องพร้อมให้บุญเสียงทอหมอลำกาวเขายุคใหม่ยุคโลกาพิวัตรทุกอย่างทันสมัยแต่เมืองไทยเขายุคนี้ฟังแล้วบอกมอนโหไปกะก้องสิโหยุคบาทมาร้อยตัวสินค้าราคาแพงเศรษฐกิจไทยเย่รัฐบาลพ่วงแก่หาทางให้งงพอลุงแม่ป่าฟังแล้วทำเป็นเอาผมยกมือขึ้นใส่เก้าขอให้อยู่สวัสดีตามฮิตความประเพณีที่ว่าไทยจะเรื่อนยิงใส่เรื่องยิงแน่ละแฟนของผมคักแนมเบิ้งขาดเด้อยังแม่พวกเคยเห็นพบพ่อคงจำได้ว่าแน่นอนแล้วผู้มักเต้นผู้มักฟ้อนเสิร์นมาออกกำลังกายแล้วทานละคนหญิงคนนายแฟนผมทั้งยิงสายโปรดส่งเสริมเด้อทานเอาเสิร์นพี่น้องเข้ามาสาวเสียงทองแดนซ์ยิ้มสวยยี่ตลกตลาดเนี่ยพอปูเท่าพอปูงามเบิ่นๆเนี่ยเอาดีๆได้มือของอย่าเบิ่งแต่หางเครื่องเลยนะมาทำกันกับอากินได้กันนะสุขก็ธรรมดาเนาะมาทำกันกันได้อาถอนมือกองบุญเลยฟังสนุกกันจังผมต้องขอบคุณนะอยากเห็นไฟบุญเสียงทองอยากเห็นทีมงานเสียงทองผมขอรับรองว่าไม่ต้องไฟบุญที่สิริวัฒน์ตลาดนั่นละเพื่อนให้ที่สิริวัฒน์ตลาดนั่นละคุณจารุวรรณไฟบุญมีเลือกป่าสี่ใบมันคือเสียสี่เจ้าแต่คนงามสีเสียไม่เป็นขอตัวได้ขอเสื้อเลยเอาพวกใดอยากได้พวกใดสนแต่แบ่งหาซื้อหมดแง่ผัวมีงานอย่าได้ผมเท่ๆผัวมีงานอย่าได้ผมเท่ๆมาลำสิ่งให้มันเสริญอยากได้กระดาษจริงจริงฉันได้อยากได้กระดาษจริงจริงฉันได้ไปทำไปข้างดอกเมียจำไม่แน่สิบอกพี่น้องเมืองบ้านถิ่นสถานผมอยู่มหาสารคามผมอยู่มหาสารคามเล่นชื่อเรื่องเรื่องการศึกษาพยายามผมโหลดคุณตามพยายามพี่โหลดกระดาษตามเวลาก็เชิญเลยลูกพี่จะไปอยู่เป็นพี่ก็ยิ้มเรื่องใจเอาสาวๆอยู่ข้างรถเป็นยังไงมานั่นลุกแต่เนาะจึงเบียบปวมปะเนาะสาวเสื้อดำคนสวยวางกระเป๋าน้อยได้แล้วขากำลังติงสงสัยหนทางไปบ้านหรือสงสัยหนทางไปบ้านอยู่ข้างเทศบาลให้จำไว้ไม่ไงล่ะเสื้อไทยหน้าตลาดโตรงสิเห็นป้ายอยู่ฝั่งถนนแฟนโทรมาละมองเร็วเร็วผ่านโทรก็ละมองไม่ทานละสั่งนักงานบ่ได้ผมบอกสอนทำนักงานให้บุญเสียงทองโตหนังสือเขียนที่ไม่มาเจอจะได้มาเจอเส้นทางได้ดูพ่อครูบุญเชื่อมสร้างสรรค์พ่อครูบุญเชื่อมสร้างสรรค์ข่าวเจ้าทั่วละท่านเป็นครูสอนลำซิ่งลำก่อนลำซิ่งลำก่อนงานบุญงานมอก็เชิญจอนได้หมอลำยุคใหม่ไฟบุญจารุวรรณเสียงระฆังเสียงทองจารุวรรณเห็นนี่แม่บ่ได้เห็นตาอยู่ส่องลมบ่ได้หมอกดีแท้แม่เห็นมาแล้วแม่อยู่ช่องลมเห็นวะก็รับเรามีการดิบอยู่ก็รับเรามีการดิบอยู่ถ้ามีงานก็เส้นทางไปเลยถ้ามี
งานก็เส้นขัดไปแม่ต้องการผมให้บุญแท้ๆต้องการสาวจ๋าล้วนแท้ๆใช่ไหมบอกว่าอย่างรับรองได้ฟังตัวจริงนะท่านได้ฟังตัวจริงนะท่านสาวใดต้องการก็เชิญชวนกันได้ขอบคุณหลายๆผัดลมใหญ่สองโตเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อโอ้ยพี่เองวะ เพื่อนเอาไปให้หลวงพ่อ โอ้ยเลยบ่ไป พี่เจะพามาแล้วขอบพระคุณหลายๆครับพี่โอ้ยพี่นอนครับ อันนี้ก็เจ้าภาพพูดเองเป็นน้องสาวเจ้าภาพเด้ออ้ายเด้อมันตามน้องกับสารคามผิดหวังซ้ำเท่าไอ้เหี้ยขอไว้สองงานเพลงในรอบนี้ขอบคุณพี่เจ้าภาพผู้ยกพันลมใหญ่มาให้เด้ออำนวยความสะดวกอย่างดีที่ตั้งคนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสิหน้าเนื้อเย็นแต่บ่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานีหาแก้วตาไม่ถึงบาถึงรับไม่ได้นอนไม่ได้หลับก็อยากจะพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีที่ไปตามน้องคายถึงลำโค้งที่นั่งลงร้องไห้หาจุดตัวแดนไทยน้องจากไกลที่หายจำจะข้ามลำโค้งหาน้องแก้วใจจะข้ามลำโค้งไปหาซ้ำอยู่เวียงจันทร์กราบวอนพระทานหลวงให้หล่นช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝันตามมานวลน้องจนถึงนครเวียงจันทร์ไม่เห็นแม่เงาช่องพันไม่แค่จะกลั่นใจที่ตั้งคนงามจากสารคามไม่รู้ว่าจะโลไปไหนฝากเสียงเพลงร้องกองตามสายลมไปได้ข่าวแล้วสาวไปเตรียมเราไปสาวระคามเจ๊มาฝากด้วยเจ๊ถึงลำโค้งที่นั่งลงร้องไห้หาจุดทั่วแดนไทยน้องจากใครนี่หายจำจะข้ามลำโค้งหาน้องแก้วใจจะข้ามลำโค้งไปหาซ้ำที่เวียงจันทร์กราบวิงวอนพระทานหลวงให้หล่นช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝันตามมานวลน้องจนถึงนครเวียงจันทร์ไม่เห็นได้เงาจอมฟังแทบจะกลั้นใจไม่ได้ที่ตั้งคนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหนฝากเสียงเพลงร้องฟังตามสายลมไปได้ข่าวได้ทราบไหมรีบกลับไปสารคามพ่อแก้วรัชโพเป็นจังไหนลูกสาวไปแต่ถึงใจปูเข้าไปปูมักสั่นได้ลูกมันคนนี้จะมาเห็นถือใจปูกันเนี่ย สำหรับผู้ที่มักคนเท่าระวังผิดหวังซ้ำเท่าเนี่ยเอาสามสาไปเลยครับอาจารย์กี้ผู้ช่วยของเราไปขออยู่หลังงานเลย เอ้ยโอ้เด็กจัดให้รับไปเลย จับมือลองซอยกันเลย20ย้อนว่าเจ้าของเกิดมาโดนเลยเท่าจากที่จากเบาเอาน้ำสาวสำน้อยเท่าจน หมอยหงอกเว้ย เท่าจนไว้เรียกรอย้อนคำสมอยหลงมักอีกหน่อยให้คอยเอาใจเจ้าของได้ดีนะผู้เท่านี้กาหาโสดแล้วล่ะซื้อทองให้ใส่เหลี่ยมถึงแขนถึงขวามือถือรุ่นใหม่เงินทองใน
ใส่จนพวยังแอบควงนุ่มลูกหล่อมานอนเกียร์รอขึ้นนอกใจเฮาก็ป่าเนาะพอสมขึ้นมาเฮ็ดว่าคักเทละน้องเจ้าพาสายอื่นเขาห้องแล้วก็ห้องเฮาเศร้าเพียงน้อยมอยค่ะเพียงน้อยมอยค่ะทุกอย่างใส่ใจคือเราอยากหาห้องเช่าบัดเท่ายังมาเสียใจนอนมาเท่าไรสิตายน้ อีหน่อยหน่อย ำน้ำเด็กน้อยนอนมาเท่าไรสิตายน้ำเด็กน้อยย่อพวกเพื่อนเจ้าของว่าเกิดตั้งแต่รุ่นไหนผิดหวังซ้ำเท่าอยากให้คนนี้คันสีห้องไทยเจอเลยการน้ำตาไว้ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยวเหี่ยว เจ๊งานก็เด้อ เอาไป20ว่ากันโดนเอาไปอีก20ติดปะพอสมขึ้นมาเฮ็ดว่าคักเทละน้องเจ้าพาสายอื่นเขาห้องแล้วก็ห้องเฮาเศร้าเตียงนอนหมอนข้างทุกอย่างใช้ใจายเราเสียค่าห้องเช่าบัดเท่ายังมาเสียใจนอนมันพอละไงสิตายน้ำ อีหน่อยหน่อย บอกเจ้าของว่าเกิดตั้งแต่รุ่นไหนมาหัวกันต้องมัดสาวเท่า ตายคนนี้ ผิดหวังซ้ำเท่าผิดหวังซ้ำเท่าอยากได้คนเดียวกันสีห้องให้กรันน้ำตาไว้ให้มันไหลลงมาใจเหี่ยวเหี่ยวกรันน้ำตาไว้ให้มันไหลลงใส่ เหี่ยวเหี่ยว ถ้าบุญความศาสตร์พระนายใหญ่โอ้ลาดเก่าสิริวัฒน์ชาติคนเราเกียรผู้เกียรก็ไม้รวมตนสองคนที่สนใจใส่บาตรรวมกันเราสองที่ต้องโศกเศร้ารักกันชอบกันไม่ได้กันบุญว่าเรานั้นไม่มีที่จะทำบุญขอทุนไปตามน้องชาติตลาดก่อนมาน้องจ๋าคนนี้ก่อนมาน้องจ๋าจงได้ปราณีขอหอมสักทีเจ้าคนดีก่อนที่จะจากใครที่จากน้องไปน้องเดินจะได้กันพูด แกเก้าอี้ไป ดีใจกว่าที่ตนละกลัวลงผมพาใจแล้วว่ากูหนีจากนี่ดอกมันส้มพอเห็นว่าลังกูเห็นตาดากส้มอยู่หน้างานมัน แกขึ้นมาแต่แม่เอ้ย ปวดแล้วไปนั่งอยู่ข้างขวางก่อนจากน้องไปน้องอยู่จะได้กันพูดที่เจ้าที่ต้นกดหัวนุ่มผมพาตายตาทำสิโก โอ้สิกรรม เอาสิกาเถิดนะถ้าพี่ฟังไปคุณมีพบกันชาติใหม่ได้กันโมที่บวชเป็นพระจะมาบินทบาทโปรดเราผมเจ้าใส่ข้าวที่กระจายพอขาดวันนี้บุญพี่
บายเจ้าปูสุกีพี่น้องครับเขากระมวลสุกีขอเสียงสาวๆถามเท่าพัฒนาครับที่ปวดเป็นพระจะมาบินทางบ้านโดดเจ้านมเยาใส่ข้าวที่กระจายบอกวันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางนอขอลางามอาวรรักซ้อนที่อ่อนใจโอละนเอาละนี่จังหวะสาธุสาธุลาภุกุสันทุขวนาคัมมานุกัสสะโปโหตโมแล้วว่าสีไอสีอริยเมตไตรโยแล้วว่าคุณให้คุณมีดอนบันดาแล้วว่าคุณให้คุณครูบาจางจงมาปลูกมาบังจงมากังมาเลื่อมเดือวันโอละน้องนวลเอาละนี่จังหลาภาษาทุเรศขาขอย่อเมื่อรำถ้ารำก่อนก่อยก้าวหลับมาสู้จองดาวสู้ขาผู้เสียลำขอนั่นลาขอให้ไรทุกกรรมได้ทุกกับไปน้ำลำเละเลี้ยวขอให้แป้งปังล้มละลายจะข้าข้างเงาเสียบังแขนปัสสาวะในคนบาคุณนั่นละคุณก็สนใจละให้มาคุณเรียมฉันขอนั่นละขอให้ไรทุกชันใดทุกชันอย่าแปรปันแนวไรคุณปะไตทั้งสามอย่าเสียไรทางหนองขอให้ตุ่มตัวขับพญาดีสิแทงยามเดิมพอยามเดิมแม่ยามผู้ข้าแสดงในเพียงเครื่องห้องหนองลองมาอย่าไรนี่อีกกับกำฟันนี่ละคุณแดงอาโปคุณว่าโยเตโชละบ่ลมไฟน่ะไม่มีมนมาเข้าหาคงขอเสียใส่ยามเดิมพอยามเดิมแม่ยามเสียไข่กะให้เส้นจนดังฝนกัดมันละกระทั่งงงอีกตนตัดสองธรรมขันอรหันสัมมาปุปทานมาต่อขอให้ปัญญาขอยุไรพุ่งแน่นหังคุณนั่นละคุณประสงค์ละมนให้มาหุ่นน้ำขอนั่นละขอให้ไรทุกคำใดทุกกรรมทุกสัมพันธ์จะละไปยินพระพ่อแม่จนนำลำหล่อมาคล้องมาตุ่มให้มาคุ้มมาเลี่ยมให้เริ่มปล่อยมาเทียมแดกให้รำขาอย่าเสียไรให้นั่นละให้มาอยู่ไกลไกลให้นั่นละให้มาอยู่ไกลไกลอยู่ไกลไกลให้ปองของจะละไปดอนมันแต่หาผัวปัตตลำเรียกให้มาเห็นมาตุ่มให้มาคุ้มมาจันแน่คุณนั่นละคุณพ่อแม่ละพี่น้องให้มาปองยันนี่คุณพระสีแต่แก้วดาริสีสองมาสารเลี่ยมตุ่มพงใบอยู่สุดทางยาดันละยาสิมีบอนทางยาดันละยาสิมีบอนทางบอนขังละข้าปองมาละแผ่นแน่มาสุนมอแค่ละเป่าดีเรือเจ้าของเสียผ้าเจ้าเขาผ้าเจ้าเขาแปะปะน้องบ้านป่าหมอแค่ได้ยาสาเสียผ้ายังได้เสียผ้ายังได้ดีเอาดีๆได้อายหมอแค่นได้ผู้สาวกำลังเตรียมไว้ให้อยู่ยกถาสกันสำหรับหน้าเวทีเอาละนี่
มือนี่เป็นมันเตานี่เอาบุญคุณพ่อคนทั้งหลายก็อยากพ่อพบหน้าจารู้มันหน่อยผู้ซาลือเสียงคนซาดักว่าเป็นลูกฉันใดมาเสียงนางไตรสบายลังเดแท้บางคนอยากเห็นหน้าบ้านหน้าผู้เป็นแม่บางคนอยากเห็นหน้าสามีผัวมิงผู้จังใดจังสิได้ไปนอนกินขมสองผู้ลังคนบ้านนั้นได้ยินสื่อบ่เห็นคนได้ยินเสียงมาโดนแต่บ่เห็นหอดคนแลบาดน้ำฉันซ้ำขันผู้ใดก็เห็นว่าตัวฉันนี่รับลูกสีบักมาบ้าลำจ่าเบาไงหมอท่านเด่นยาเฝ้าไก่มาเบิ่งเดิมพี่น้องลุงป่าผู้สุคนศรัทธากว้างมากล้นจังสามารถไปเอาผู้ยอมย่อพอถึงฉันพอจำนวนเงินหน่อยบอกมาเด้อว่าแม่นนัดกันบ่หมอลำกับหมอแค้น คอยเรียกสุดอยู่เพื่อแห้งไงฮะยังเรียกสุดปัดขึ้นมาอย่างไรมันคือหมอกกัน ผู้ลังคนอยากเห็นหน้าสามีผัวมิงผู้จังไหนจังสีได้ไปนอนกินขมสองผู้ลังคนบ้านนั้นได้ยินสื่อบ่เห็นคนได้ยินเสียงมาดนแต่บ่เห็นหอดคนแลบาดน้ำฉันซ้ำขันผู้ใดก็เห็นว่าตัวฉันนี่ละเป็นลูกสีบักมาบ้าลำจ่าเบาไงหมอท่านเด่นยาเป่าไก่มาเบิ่งเดิมพี่น้องลุงพาผู้สุคนศรัทธากว้างมากคนจังสามารถไปเอาผู้ยอมย่อพอถึงฉันพอจำนวนเงินหน่อยบอกมาเด้อบอกมาฟังลำข่อยมือเศร้าก็เสียบ่อยคำนี่ไปลำงานใหม่มาเบิ่งเด้อสัตว์ให้เป็นตัวจริงแท้ๆมาแล้วให้เบิ่งเอาเบิ่งไงขักษาพวกเจ้าเมื่อนสีเสียดายสีเสียใจตามหลังว่าได้ฟังลำหน่อยไปได้ฟังลำข่อยสิไปกระบอกเปิดพระจะเกิดจ้องไปพระเห็นข่อยตลาดที่พวกมานั่งยืนนี่ก็ให้แน่บนลายพวกเจ้านั่งยืนนี่ก็ให้แน่บนลายแขนเส้นใดผู้เห็นว่าคนบ่ได้ฟังลำซ้ำแล้วก็มาผมเจ้าขับเพื่อนไปเปลี่ยนเพื่อนไก่หัวเห็นไก่รังกันให้มาพบมาพองมาพอเรือตาพอลุงตาให้มาฟังเอาสาราชาเรือเบียนนี้คิดเบิ้งตีเดือนล้านที่ขันปีละครั้งฟังสายาเสื้อผ้าเก็บใบยาเขาสัญญาณหน้าบ้าตนทนทุกข์โดนแดดกันเบาหัวกากยันเอาตัวหลักแดงซ้ำปานมากว่าสะไปหากับเกี่ยวเฮือกเบิ่นคำอยากให้ฉันมาดำตัวพรบฟองมาเงินจังบงขอเจินตาสวดมอนต์ลอดแต่จะหมดดีออกดังแม่เจ้านี่พ่อเฮงเสด็จลงการใดเมื่อนี้มาดำไปสัตว์ทรงยาปกกมักยังเสียมาลำใดรับประสงค์มาหอดแล้วมาฟังบักแค่มาราคามาหอดแล้วมาฟังบักแค่มาราคาพ่อพ่อแม่แม่งจังไหนก็ที่ตักเต็มต้นก็ที่ตักเต็มต้นคนกะละวันนี้ดีปริยาตัวนานอาจจะมีคนเก่งอยู่ในคงเขตเนี่ยเขาเลยค่ะพอเดี๋ยวเขาเลยค่ะพอดีเสียปอนอกินขอปุ่นอ่างหมอลำที่ปอคอยเจ้าภาพเลี้ยงดีครับเอาวันนี้ไอพี่หมอแค้นบอกกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องบ้านเฮาไว้จักข้าวสกอนเนาะพานลงไปวังหันเป็นการไหว้อ้อยอคู่ไหว้และลึกถึงศูนย์คุณครูบาอาจารย์เป็นหลักการธรรมราของศิษย์มีคู่ขึ้นห่านมาใหม่บอกความบอกกายบอกฝ้าวบอกฟังน้องจารุวรรณเสียงรถข้างทองยกก็ท่านผู้บาอาจารย์ไว้ทีเนื้อสุดก็คือคุณบิดามารดาของน้องจารุวรรณคุณพ่อแสงจันดาววิเศษคุณแม่บุญโฮมเสียงระฆังทองนะคะอาจารย์ทรงศักดิ์สุบันเทิงพร้อมกับนะคะอาจารย์สุดหล่อนะคะอภัยบุญเสียงทองน้องจารุวรรณย่อยกทันไว้เนื้อที่สูงสุดนี่คืออาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้น้องจารุวรรณได้มาเป็นหมอลองหมอลำเนาะพี่น้องเนาะนะคะเมื่อนี้ถือว่ามาลำเสียบสองฉลองงานนะคะเมื่อนี้นะคะลำให้ย่าพ่อปู่เฮาฟังนะคะกับหลวงปู่เทียนเหยียบโลกของเฮาวัดสันบานนะคะมื้อนี้นะคะจังไดมื้อนี้เพิ่งบุญบารมีนะคะหลวงปู่ย่าพ่อปู่เฮาไว้ยกแรกแหกบ้านให้ลูกหลานลำดีเสียงวันไปนาให้พี่น้องบ้านเฮาลุกขึ้นฟ้อนแตกตึมนะคะแหกกันมาเต้นมาฟ้อนหน้าเวทีมวนน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องจารุวรรณพร้อมทีมงานพี่ไพบุญเสียงทองมาบ่มีหยังสิมาฝากตอนมาร้องมาลำมื้อนี้มีแต่เสียงร้องเสียงลำเสียงพิณเสียงแคนจากพี่หมอแคนมารดนะคะพร้อมกับแบ
ทแมนซาวค่ะพี่น้องเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐานพร้อมกับนะคะทีมงานนะคะช่างถ่ายทำนะคะท่านสามารถติดตามนะคะทางช่อง YouTube แมนชัยสตูดิโอนะคะพร้อมกับทีมงานชราตากล้องพี่น้องค่ะสวดๆให้กับทีมงานตากล้องสุดหล่อของเฮานำพร้อมค่ะวันนี้มีถ่ายทำไลฟ์สด กันว่าเชียร์วาชล่าตากล้องหลักฐานมีอยู่เลยครับยืนอยู่เทั้งกล้อง เด้จังหวะชะล่าเหลียวลงไปว่าเป็นผู้บ่าววิศวะที่สม มีแต่ผู้บ่าวแน่นอิงติ่ง เป็นตาอ่อนซ่อน พร้อมกับอาจารย์นักดนตรีทั้งด้านหลังเวทีนะคะทีมงานรักเสียเส้นค่ะพี่น้องคะนะคะนำทีมงานพร้อมใหญ่นะคะมือดีสาวแดนเซอร์ทีมงานเสียงทองแดนรวมด้วยเชกันบ่มีหยังเสมาฝากตอน มีแต่คำอวยพรอวยโชคอวยชัยสาธุเด้อมื้อนี้คุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาแล้วคิดเงินได้เงินไหลน้องคิดท่องได้ท่องไหลมานอนหลับให้เจ้าได้เงินเหมือนนอนเตือนให้เจ้าได้เงินแสนแบนเมื่อไปให้ได้แก้วบาดีโชเจ้าปากโหดเจ้าปากโหดมีผัวเอ็นดูปูนาเพิ่นว่าสะทางคือคำมันใจมาน้องคือความเสื่อสาธุเด้อสาธุเด้อเจ้าทานเงินทานทองเจ้าทานละบาและก่อนเนื้อเกลือก่อนแม่นทานแม่นเจ้าทานดอกไม้เทียนถูกมาล่าบูชาคุณพระรัตนตรัยหน่วยมานี่ดวงแก้วหน่วยมานี่ใส่แผ่วเสมอแววมานี่ชดใส่รงรอชั่วช่วงเสมอดังฟอสบู่แล้วว่าสาธุสาธุสาธุเด้อให้เจ้ามีเงินใส่ใบแดงแดงจักกระสอบเด้อแม่เจ้าภาพเด้อประกอบคิดค่ะให้มันขึ้นเทือละแสนหอยสมมาตรแม่นสมดังใจนึกเงินให้เปลือกข้าวทั้งแต่มันใบร้อยกับจำนวนเงินน้อยใบเศร้าใบเศร้าเต็มกระตาสาธุเด้อสาธุเด้อทั้งใบ10ใบละใบละบาทละเบี้ยก็เผาเสือให้ใครเป็นเงินสลึงเงินเฟืองให้เพียงตาหน้าผากดำแม่เด้อกองไว้เงินโจโกให้เมียตั้งแม่นแต่เงินให้รวยรนแม่ลาลื่นคนละน้อคุณยายน้อละชายโอ้ไว้หน้าไว้หน้าน้อยนาสาธุสาธุสาธุให้ทีมงานคณะเจ้าภาพเข้ารำรวยมันโศกนะคะถือหวยลอตเตอรี่งวดสิมาอาหารเครื่องหน้าวิธีอยากเจ้าอยากยาวแล้วมาสั่นร่ำรวยสู้กูสุคนส่งผลงานก่อนลงมนคนสีซอค่ะพี่น้องขาตามคำแนะนำของ FC ฝั่งด้านขวาคุณแม่ครัวขอมาฮักหัวเขาทาจะข้าวเดียวกันแล้วกัน จัดให้กันแล้วกันค่ะลุกขึ้นเตยลุกขึ้นฟอนน้ำกันเด้อผู้บ่าวใหญ่ว่าอย่างนอนนักสาวหมอลำเหลือเกิน มนต์ละเสียงสองอ่อนดีสีเสียงสาวกล่อมคนเหงาฟังครั้งใดใจคิดถึง
หนุ่มได้นอส่งเสียงซอมากเล่าเคลือใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์คนละสีสอฝอนเด้อพี่น้องฝอนเด้อมอบพิเศษสาวๆทางฝั่งขวานะจ๊ะ ขอบคุณน้องสกายที่นั่งหน่อยเขานำเลยได้อวันนี้เด้อ อ่อนดีละอีอ่อนพอบนลำเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามได้อ่อนเสียงซอบาดใจจะแฟนผู้ใดเป็นสีส่งตามลมอยากได้และอยากมาเห็นหน้าคนคอยก็ท่าอยากเห็นลุงละตากลมเดี๋ยวแต่เสียงไอ้สีซอปากลมเดี๋ยวแต่เสียงไอ้สีซอปากลมอยากบอกอยากชมและคือสิเป็นคนละตาเคยท่าก็ลงคนเดบีเคยท่าก็ลงคนเดบีคือแต่เรียกก็ซอไอ้สบ้ามันกะบ้าเรื่องกันก็ยังอยากมาเป็นตัวลงบอกเจ้าสองแต่บ้างก็ถือกันเดบีสองแต่บ้างก็ถือกันเดบีสบุนสเบียก็ซอไอ้เป็นมันกะบ้าเจเป็นคนอยากก็เป็นคนเหนือบอกกันทางเศร้าวนละมาใจละอ่อนอีตาอ่อนสองละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่ห่าวแพ่พี่สับสายไล่ห่าวแพ่พี่จอกแม่ไอ้สีหวานเอ็ดน้องสายนอกลงคนละเสียงเจ้าอยากเล่นอยากเอามาเป็นเจ้าของแน่ละน้องเอาคนสีมาเป็นเคยพ่อเอาคนสีมาเป็นเคยพ่อมาไปอ่อนน้อสีสอบน้องเสียงสาวละยับรถยับดังเสียงสาวยับรถยับดังมาเป็นบังคับมาย้ำไม่พอสีต้องแม่พี่สีส้มตำลงต้องแม่พี่สีส้มตำลงสมมาใจคนรอส่งซอเสียงส่งซอน่าเสียงเสียงหลงบนคนสีซอค่ะความใส่กันเด้อพี่น้องเด้อมักหัวเขาค่ะมอบพิเศษตามคำแนะนำค่ะส่งมอบผลงานเพลงผลงานก่อนเตยให้สกอตเนาะขอเสียงคนมักหัวเขาแน่ๆและใจฉันบางวางไปสักวันขอเวลาให้ฉันนั่งได้ไหมเดินลายังเดือนให้เป็นกำลังใจอย่าตัดเยื่อใยไปรับมันไม่กลับมาเดินหน้าตาเรียกกันยาสุดตัวพอถึงหัวจึงไม่ยอมเห็น
สวยแล้วก็ทีมงานพี่น้อยด้วยนะคะหัวจุนละจักหน้าบาเบหัวจุนละจักนั่นบาเบอุ่นใจในตัวเข้ามาเธอมาสิมีบังมาดอมีแต่ล้อไรแต่ล้อไรแต่ล้อแล้วล้อล่านั่นร้องว่าของมันแสนละเลิศผลงานเพลงแฟนเก่าสารคามเดี๋ยวติดหนีไว้เดี๋ยวจัดให้นะคะขอบคุณพี่เจ้าภาพด้วยนะคะส่งผลงานก่อนกระถินขึ้นทินค่ะผลงานก่อนจากสปปลาวเตยให้พี่น้องทางบ้านได้ฟังความขอบคุณที่ดูผ่านไลฟ์สดนะคะขอทีมงานแบทแมนซาวด้วยน้องจารุวรรณเสียงระฆังทองพี่ไพบูลย์เสียงทองพร้อมทีมงานค่ะกระถินขึ้นทินของน้องสิริพรค่ะจากสปขอบคุณป้าป่าด้วยนะคะ ขอบคุณครับเฮียพี่ชายใหญ่จารุวรรณ ขอบคุณค่ะ พี่เจ้าภาพครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลค่ะได้ขึ้นหลายๆกับเราเด้อ มาจากไหนก็ดีเสมอ คำอายสั่งยังดังก้องอยู่บอนหัวใจเสื่อมห่วงหามองยามนอนก็กอดก่อนแทนอายบอกเคยลืมมากระทินถึงกินสตอผักใหญ่ยามกินมาสตอจะได้ก็คิดใส่มากระทินบ้านเฮาคนเอ้ยอ่อนคนหูเบาเอางานสั่งให้รอคงบ่ถึงตาสิโวยวายยังเด้ผู้บ่าวอดใจรออีกจักปีถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าปีสิมาถึงพอกันน้องสิดาวขึ้นทินกระทินกระทินขึ้นทินค่ะ ก็เป็นเจ้าของเพลงมาอีกกางเกงยีนขาสั่นอยู่กลางรถ ผลงานเพลงผัวมาอาเจ้ายาวค่ะหาหมองมวนหาหมองซื้อหาหมองสิบรงสิรงนะคะยาวไปเลยครับลูกพี่เมื่อกรองสุดรอสลับสับเพียงกันกับพี่ไพบูลย์เสียงทองค่ะอาดไว้หาหมองลงไปสกัดน้องคุณพ่อคุณแม่เนาะวัฒนธรรมพื้นบ้านแดนอีสานค่ะพี่น้องค่ะลุกขึ้นฟ้อนลุกขึ้นย้อนใส่เสียงกรองเสียงพิ้นเสียงหลอกเสียงลำเด้อพี่น้องขอบคุณทุกๆรางวัลน้ำใจที่มอบให้เด้อพี่น้องสำหรับเตยล่านาเฟเจคนสวยทาตะข้าวเดียวเนาะฟังเสียงแซกฮอนเอวแซกกันจ้าหน่อยจ้า ฝากไปหามือกองเด้อไทยเดนเซอร์อย่าให้อ้วนเด้อพนักงาน ตอนหนูไปแช่หนูก็อ่านคอมเมนต์อยู่หางเครื่องก็เป็นเต็มก็เก่าพนักแฟนครับทีมงานเสียงทองแดนยิ้มหวานๆหน่อยจ้าอย่าเฝ้ายอดนะล่ะสุดสินแดงย่อค่อยๆสักก่อนติดโควิดโดนอันนี้จังหล่ะมาแล้วเสียงน้ำแบบมาแล้วเสียงน้ำแบบสมัยทุกเมื่อนี้ล้ำจะว่ากันแต่กันหนามีเต้นแสงกินแต่กันหนามีเต้นแสงกินสุดแสดงได้เดี๋ยวบ้าหรือว่าใส่ทุกลักสมัยเดี๋ยวนี้พี่แค่บอกเด็กพิษนั่นเนื้ออะไรฮะมันก็คือเรียนหลังจนละกระทั่งของน้ำเลือด
พ่อแม่ก็ปล่อยไปให้ได้กันพบมานาเธอกันต่ออายุพบมานาเธอกันต่ออายุมันเดิมไม่ไปความทุกข์ละบริเดินทางผู้ใดไม่เนี่ยก็ลืมมันไม่ก่อนไม่มีเนี่ยก็วางมันไม่ก่อนจ้าเลยวันผู้ฉันตัวของตัวนังพอเราจักกันสะอาดนั่งพอเราจักกันสะอาดให้โซตาไล่จะบ่อยยามฝนจะหอยแซ่ห้องฝาใสคนจะหอยแซ่ห้องฝาใสหัวใจเส้นห้าวห้องโซบ่มีสิ่งจังสีฟอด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 ฟอนจังสีฟอดจังสีฟอดจิบเลือดรอดบ่ไม่จับฟอนจิบเลือดรอดบ่ไม่จับโลกกับเราบ่เล่นบ่ไก่มาอะไรหากไม่มีคำเชื่อบ้านหากไม่มีคำเชื่อบ้านโลกนี้จะมาทำหากไม่มีคำสอนหากไม่มีคำสักการโลกไม่สิมาเบียดเบียนเนื้อขอเชิญพี่น้องยิ่งใจขอเชิญและพี่น้องยิ่งใจไม่อยากสบายขอเชิญมาละไม่อยากสบายขอเชิญมาผู้ใดอยากสุขภาพร่างกายแข็งแรงชีวิตยืนยาวลุกขึ้นฟ้อนซอยมาลองมาลำเด้อพี่น้องเด้อฉันได้แช่ได้อยากก่อนละฉันได้แช่ได้อยากก่อนละเป็นมงลอดโอ้พลาเส้นเจ้าพอเป็นเสียงพี่พลาแค้นต้องจะทำเสียงพี่พลาแค้นต้องจะทำหมอลำก็สิเจ้าสอโหเสกันผู้จันละกะจันละกะจันนั้นน้องโลสาจันละกะจันนั้นน้องโลสาพอดีกันมาโอ้บ่เนี่ยคือมัดเหย้ากว่าเก่าบ่เนี่ยขึ้นมารอบนี้คือเหย้ากว่าเก่าแม่หมอลำไฟสั่นญาติแพ้หมอแค้นมับพอดีกันมับยาหลงลืมบ้างมีงานหนักก็ลืมมันแบกก่อนนี่งานหนักก็บังมันไปก่อนจ้าระวังเพื่อเชื่อละเจ้าหมอนกาเชิญชวนพี่น้องลุกขึ้นฟ้อนลุกขึ้นย้อนใส่กันนะพี่น้องเด้อวันนี้เอาบุญร่วมกันกับทีมงานคณะเจ้าภาพของเราเตยหามองร่องไม่สักวันเดี๋ยวฟังเสียงละล้อจากพี่ไพบูลย์เสียงทองค่ะผู้บ่าวดาเวทีฟ้อนซอยสุขภาพแข็งแรงหมานสุดแนวเด้ออ้ายเด้อเจ้าภาพคนสวยขอบคุณค่ะน้องนี่เป็นสาวหมอลำน้องนี่เป็นสาวหมอลำเกิดมามีกำไม่มีใครสอนเสียทีน้องเกิดมาจนเสียทีน้องเกิดมาจนสุดแสนจะทนเกิดมาได้ครับวาสนาหาไม่มีคนจะออกวาสนาหาไม่มีคนขอไม่ปะเถิดไม่ปังไม่ปะเถิดไม่ปังไม่อยากจะกระเรื่องไม่แน่นะถ้าสารเชิญมาไม่เกี่ยวกับหาถ้าดอกถ้าดีเงินทองน้องขอรับรองมาเป็นกันเองต้องสร้างลูกเพื่อนจะกลมมาเลี้ยงนี่อันนี้จะกลมมาเลี้ยงนี่งานมีบ้าไอ้บ้าน100ไอ้เรียกขึ้น100 ล้านได้เจ้าภาพเด้อขอบคุณเจ๊คนสวยของเราเจ้าภาพใหญ่ค่ะไอ้วัดสุขนไอ้เครื่องหางเกียร์พอดีล่ะที่ได้ไปต่อสู้ต่ออีกรู้สึกว่ามันแน่นจักหน่อยขอบพระคุณมากมายนะคะมันบ่เป็นยังฉันเรียกหมอแค้นกันพูดไอ้พูดหน่อยพูดจ้อยนี่คอยบ่คอยเป็นห่วงยุคนี้โรคภัยมันเยอะสุขภาพต้องแข็งแรงเอาไว้เตรียมพร้อมป้องกันภัยสู้ภัยโควิดน้ำหนักจะ70-80แห่งดีเลยว่าแต่ว่าเธอผ่านใส่ได้เลย เ
สาวกำลังเดินมาอย่าเฝ้าเศร้าอย่าเฝ้าเศร้าแล้วว่ะขอบคุณครับ